ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยคิดว่าฝันว่าเกษียณแล้วจะไม่ทำงานแล้วจะไม่อะไรแล้ว พอมาตรวจเจอว่าเราป่วยมันก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำเลยตลอดชีวิตราชการเรามาทุ่มให้กับงานทั้งหมดเกษียณมาแล้ว5 ปีปกติก็ตรวจสุขภาพทุกปีแล้วผลการตรวจออกมาก็ปกติทุกอย่างไม่เคยได้ยินคำว่าตรวจคัดกรองไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นคิดว่าที่เรามีคือท้องผูกบ้างสมัยนู้นหาค่ามะเร็งเขามองกันที่ค่าเลือดนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราตรวจเลือดประจำแต่ค่าเลือดเราไม่มีเลยหมอก็บอกว่าถูกลอตเตอรี่มีก้อนเนื้อในลำไส้หมอสันนิษฐานว่าจะเป็นมะเร็งสถานการณ์มะเร็งลำไส้ใหญ่ของประเทศไทยนะครับตอนนี้เนี่ยทั้งชายและหญิงเนี่ยถือเป็นอันดับ3ของคนไทยหลักๆคือบอกว่าไม่มีอาการไม่ต้องตรวจกระบวนการความเชื่อผิดในการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้บอกว่าฉันไม่มีท้องผูกเลยฉันถ่ายปกติดีอุจจาระไม่เห็นมีเลือดเลยไม่ต้องตรวจอันนี้ไม่จริงนะครับต้องอย่าลืมว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง4 เซนติ่งเนื้อขนาด1 เซนซึ่งเชื่อว่าไม่มีทางอุดกั้นลำไส้หรือมีเลือดออกได้เนี่ยสามารถมีมะเร็งเกิดขึ้นได้พวกนี้จะไม่มีอาการถ้าเราดักไว้ซะก่อนเนี่ยตอนนี้เราแนะนำว่าให้เริ่มตรวจที่อายุประมาณ50 ปีครับสำหรับคนที่ไม่มีความเสี่ยงเพราะว่าจริงๆเกิดได้ทุกคนก็รูปแบบของการตรวจคัดกรองหาเลือดที่ออกมาในอุจจาระเราเรียกเลือดแฝงอุจจาระสีปกตินี่นะครับแต่เราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าด้วยว่าในนั้นมีเลือดหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เรามีระบบที่จะใช้เอาอุจจาระที่เราเรียกว่าเป็นแซมเปิลนะครับเอาไปตรวจด้วยเครื่องจะตรวจเป็นสตริปนะที่ตรงนั้นเลยเหมือนเครื่องตรวจ ATK ที่เราตรวจโควิดนะครับหรือก็ไปเข้าเครื่องซึ่งมีความละเอียดมากกว่าที่จะบอกว่ามีเลือดในปริมาณสูงพอที่น่าจะเข้าเกณฑ์ในความเสี่ยงในการที่มีเลือดออกในลำไส้ในแง่ของเขาเรียกผู้ให้บริการหรือประเทศก็คือว่าเราไม่ต้องเสียเงินมากเกินไปในการที่เอาทุกคนมาส่องกล้องงั้นส่องกล้องเนี่ยข้อดีคือเข้าไปแล้วเห็นเลยเห็นปุ๊บคุณหมอหรือแพทย์ที่ส่องกล้องเนี่ยสามารถตัดติ่งเนื้อที่ยังไม่เป็นมะเร็งแต่ปัญหาและประเด็นก็คือเราคิดว่ากระบวนการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เนี่ยมันต้องใช้แรงงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงถ้าดูว่า50 ปีของประเทศไทยเราเนี่ยมีทั้งหมดเกือบ15 ล้านคนแพทย์ส่องกล้องที่ส่องกล้องให้คนไทยทั้งประเทศได้เนี่ยมีประมาณ500 คนเนี่ยงั้นมุมมองผมก็คือว่าคงต้องมีการกรองมาสักครึ่งหนึ่งก่อนแนะนำให้ตรวจเป็นเลือดแฝงในอุจจาระคือเมื่อก่อนไม่เคยรู้ว่ามีตรวจคัดกรองมารู้ตอนที่ไปตรวจรู้แล้วถึงเห็นว่ามันช่วยคนได้เยอะเนื่องจากว่าเราโดยไม่มีอาการถูกให้ไปคัดพอเราเจอเราก็มีโอกาสได้รักษาได้ดูแลคือตัดออกไปก็จบแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาคนใกล้ตัวแล้วคนที่เรารักคนที่เราสนิทเนี่ยค่ะไปส่องคัดกรองสิทธิการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ของประชากรไทยทุกคนนะครับครอบคลุมโดยสปสช.อยู่แล้วท่านสามารถเข้าไปที่แอปเป๋าตังค์เข้าไปดูนะครับว่าสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยท่านจะตรวจได้ที่ไหนนะครับถ้าท่านเข้าไปถึงเนี่ยเขาจะบอกว่าท่านไปรับเขาเรียกคิดการตรวจอุจจาระว่ามีเลือดแฝงหรือไม่แล้วก็การแปลผลหลังจากนั้นถ้าบวกนะท่านสามารถประสานงานไปที่สถานบริการส่องกล้องที่ไหนต่อได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของสิทธิ์ต่างๆซึ่งแยกไปก็จะเป็นสิทธิ์ของข้าราชการที่เป็นกรมบัญชีกลางหรือสิทธิ์ของประกันสังคมอายุ50 ปีเป็นต้นไปหรือกลุ่มที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะประวัติเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่ในครอบครัวครับแต่ว่าถ้าท่านอายุ 20-30 ปีอันนี้ยังไม่ครอบคลุมนะครับในเรื่องของความเสี่ยงของการส่องกล้องมะเร็งลำไส้ใหญ่มีนะครับลำไส้เราไม่ได้เป็นตรงๆใช่ไหมครับอาจจะมีทะลุได้อะไรได้อันนี้จริงๆขั้นตอนตรงนี้แพทย์ที่ทำทุกท่านมีความระมัดระวังงั้นในมุมมองก็คือว่าประโยชน์มีมากกว่าโทษ